สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราจะมาเซตอัพ Bullet Journal ของเราให้ดูกันค่ะคือเราเพิ่งเริ่มศึกษาเกี่ยวกับการทำ Bullet Journal ได้ไม่นานจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งมันก็มีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายแต่เราก็กำลังลองหลายๆแบบที่มันพอจะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราอยู่นะคะเพราะงั้น Bullet Journal เดือนก่อนๆของเราเนี่ยมันก็จะแบบไม่มีอะไรเลยคือจะเป็นแนวเรียบๆเพลนๆเพราะเรารู้สึกว่ามันเซตอัพแล้วก็ใช้งานได้เร็วดีอย่างอันนี้ก็จะเป็นของเดือนเมษายนนะคะอย่างที่เห็นว่ามันจะเป็นแบบดำๆเทาๆเราชอบวาดรูปพวกใบไม้อยู่แล้วก็เลยเอามาวาดเป็นปกค่ะหน้าถัดไปก็จะเป็นคล้ายๆปฏิทินซึ่งก็เป็นตารางธรรมดาไม่ได้มีอะไรส่วนแบบ weekly ก็เหมือนกันแต่เดือนนี้เราอยากจะลองตกแต่ง Bullet Journal ของเราให้ดูสวยงามค่ะโดยการใช้สีน้ำเพราะไหนๆเราก็อยากฝึกการใช้สีน้ำอยู่แล้วก็ทำพร้อมๆกันทั้งคู่ไปเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเวิร์กสำหรับเราไหมอุปกรณ์ของเราก็จะมีดินสอเอาไว้ร่างหมึกดำเอาไว้ตัดเส้น2เบอร์เราใช้เบอร์ 0.3 กับ 0.7 แล้วก็ไม้บรรทัดและสุดท้ายก็เป็นสีน้ำกล่องนี้ค่ะหน้าแรกก็จะเป็นหน้าปกของเดือนพฤษภาคมนะคะเราจะว่าเป็นหน้าต่างแล้วกันเพราะว่าหน้าต่างห้องนอนตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องมองทุกวันเพราะว่าเราตั้งโต๊ะทำงานไว้ตรงนี้เราว่าเรารู้ละเราเคยอ่านเจอในหนังสือหัดวาดสีน้ำอยู่เล่มนึงเขามีวิธีวาดหน้าต่างที่แบบเหมือนมองจากข้างในออกไปข้างนอกอะค่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูแต่เราก็ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อยก็คือ masking tape หรือว่า washi tape ก็ได้ขนาดใหญ่อันนึงกับอันเล็กอันนึงหรือจะตัดจากอันใหญ่ให้เป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะคะก็เริ่มจากแปะเทปที่ใหญ่กว่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเหมือนขอบหน้าต่างแล้วก็แปะเทปอันเล็กให้เหมือนแบบตารางอะค่ะความถี่นี่แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะอย่างของเรานี่ทั้งแนวตั้งแนวนอนเราจะแปะอย่างละ3เส้นแล้วทีนี้เราก็จะใช้สีน้ำมาระบายในช่องตารางให้เป็นเหมือนกับต้นไม้ที่อยู่นอกหน้าต่างซึ่งพอเราลงสีเสร็จแล้วเอาเทปออกเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าหน้าต่างของเราเป็นสีขาวค่ะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมสีกันก่อนนะคะพวกใบไม้นี่เราจะเอาเป็นสีอะไรดีล่ะเราอยากได้ใบไม้ที่มันให้ความรู้สึกแบบมีแสงลอดผ่านต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะลองผสมสีดูก่อนแล้วกันเนาะสีหลักก็เป็นสีเขียวสีเขียวที่เราใช้นี่ชื่อสี Permanent Sap Green นะคะแล้วก็ใช้สี Winsor Yellow พอผสมกันมันก็จะได้เป็นสีเขียวสว่างๆเราลองผสมสีส้มดูด้วยดีกว่าเผื่อจะได้สีที่แบบเหมือนแสงกระทบใบไม้อันนี้สี Winsor Red นะคะจะเป็นสีแดงโทนร้อนผสมกับ Winsor Yellowเดี๋ยวลองใช้สีแดงโทนเย็นดูบ้างดีกว่าอันนี้สี Alizarin Crimson ผสมกับสีเหลืองโทนเย็น Lemon Yellow มันได้เป็นสีส้มที่ออกครีมหน่อยถ้าผสมกับ Winsor Yellow ล่ะโอ้เราชอบสีส้มนี้อยู่นะแต่ก็ต้องลองดูว่าจะเข้ากับสีอื่นไหม ที
ทีนี้ก็มาลองผสมสีใบไม้โทนมืดกันบ้างแบบใบไม้ที่ถูกบังเป็นเงาอะค่ะเราจะใช้สีน้ำเงินวินเซอร์บลูผสมกันออกมาแล้วก็สวยอยู่นะต่อไปเราจะเอาน้ำมาระบายในตารางเพราะว่าเราจะใช้เทคนิค wet in wet หรือว่าเปียกบนเปียกซึ่งมันก็คือการใช้สีเปียกๆระบายลงบนกระดาษที่เปียกมันจะให้เอฟเฟกต์แบบฟุ้งๆอะค่ะเหมาะกับระบายพวกพื้นหลังเราก็จะเริ่มที่สีเหลืองนะคะเพราะว่าสีเหลืองเป็นสีที่สว่างที่สุดการใช้สีน้ำเนี่ยเริ่มจากสีที่สว่างที่สุดแล้วค่อยลงสีเข้มไปจนถึงสีที่เข้มที่สุดเพราะถ้าลงสีเข้มก่อนพอลงสีสว่างแล้วมันแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะส่วนการลงสีของเราก็จะเป็นแบบแปะสุ่มมั่วไปเลยต่อมาเราก็เอาสีส้มมาแปะตรงที่เราลงสีเหลืองไปส้มไม่สะใจเท่าไหร่เอาสีแดงลงเลยแล้วกันต่อมาก็เป็นสีเขียวสีเขียวนี่เป็นสีหลักของต้นไม้ที่เราจะวาดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแปะหลายที่หน่อยแล้วก็ลงสีน้ำเงินด้านล่างคือเราจะให้แสงมันเข้ามาทางมุมซ้ายบนเราก็จะลงสีเข้มๆเป็นเงาไว้ที่ขวาล่างเพิ่มสีแดงอีกหน่อยเพื่อความสวยงามแบบใบไม้แก่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเติมสีเขียวเพิ่มแล้วก็สีน้ำเงินอันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเลเยอร์แรกเดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะพอมันแห้งสีมันจะอ่อนลงแล้วค่อยมาลงเลเยอร์ที่2ระหว่างที่รอสีแห้งเราจะระบายสีผนังค่ะเพื่อที่ว่ากรอบหน้าต่างจะได้ดูชัดขึ้นบอกตามตรงว่าเราก็ไม่รู้จะใช้สีอะไรที่มันดูเข้ากันเหมือนกันค่ะเอาเซฟก็ใช้สีเดิมแล้วกันก็เริ่มจากทาน้ำรอบๆกรอบหน้าต่างนะคะแล้วก็ลงสีน้ำเงินจริงๆตอนนี้มันดูเหมือนสีฟ้ามากกว่าเพราะว่าอัตราส่วนน้ำเยอะก็ลงสีตรงที่ติดกับเทปให้มันเข้มๆหน่อยแล้วก็ให้สีมันฟุ้งๆจางๆออกไปเรื่อยๆเพราะว่าเราทำหน้าต่างใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ยตอนนี้ด้านในก็แห้งแล้วเรามาเริ่มเลเยอร์ที่2กันค่ะซึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยแปะไปมั่วๆตามใจแล้วก็รอให้แห้งค่ะทีนี้ก็มาลงสีลำต้นของต้นไม้กันต้นไม้ก็สีน้ำตาลเนาะเรามีสีเบิร์นเซียนาแต่มันจะออกน้ำตาลส้มๆหน่อยเพราะงั้นเราจะผสมสีดำเข้าไปค่ะสีดำนี่ชื่อ Ivory Black แล้วก็สี Yellow Ochre เอาไว้เป็นไฮไลท์เวลาลงสีเนี่ยหลักๆเราจะใช้3สีนะคะคือจะมีสีหลักสีที่เป็นเงาแล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์สมมุติว่าลำต้นของต้นไม้เริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันก็วาดลำต้นแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมาวิธีวาดกิ่งไม้นี่เราก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะคืออยากวาดตรงไหนก็วาดต
เติมสีที่เข้มเป็นเงาหน่อยแล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์ถึงก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าถ้าใช้สีอ่อนลงทีหลังมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ว่าสี Yellow Ochre มันจะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างทึบแสงใครที่ดูคลิปตอนที่เราทำ Color Swatch อาจจะเห็นนะคะว่าสี Yellow Ochre เวลาทาทับแถบดำแล้วแถบดำจะเห็นเป็นสีขุ่นๆเพราะงั้นพอมาลงสีนี้ที่ต้นไม้นี้แล้วก็เลยยังเห็นค่อนข้างชัดค่ะแล้วก็เช่นเคยค่ะรอให้สีแห้งตอนนี้ก็น่าจะแห้งหมดแล้วนะคะเราก็จะเอาเทปออกค่ะมาดูกันว่าจะปังหรือจะพังเรียบร้อยพอได้อยู่เนาะต่อมาเราก็จะใช้ผู้กันเขียนชื่อเดือนไว้ด้านล่างค่ะโดยจะไล่สีจากสีเขียวอมน้ำเงินไปสีเขียวอมเหลืองหน้าแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะถ้าเทียบกับการทำแบบเรียบๆที่เราเคยทำแต่ตอนระบายสีก็เพลินดีนะมาหน้าต่อไปกันเลยหน้านี้จะเป็นหน้าที่คล้ายๆปฏิทินค่ะเราก็จะให้เป็นแนวแบบภาพสเก็ตนะคะลากมือฟรีแฮนด์ก็จะเขียนชื่อเดือนกับปีก่อนลายมือภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องไปฝึกเพิ่มแล้วเราก็จะวาดหน้าต่างเพิ่มเงานิดนึงให้ดูมีมิติค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบแผ่นติดผนังอะค่ะก็จะวาดสี่เหลี่ยมแล้วก็ร้อยเชือกตรงนี้จะเป็นตะปูสำหรับแขวนซึ่งในส่วนนี้เราจะเขียนเป็นเป้าหมายของเดือนนี้ค่ะเป้าหมายอันดับแรกของเราก็คือเราตั้งเป้าว่าจะมีผู้ติดตามในช่องนี้100 คนแล้วก็เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นเกมให้มากขึ้นอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะแบบพยายามลดการเล่นเกมเพื่อที่จะทำสิ่งอื่นที่มีประโยชน์กว่าได้มากขึ้นแต่คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบภาพฉากหรือว่าภาพแบ็กกราวด์ในการ์ตูนหรือในเกมมากๆค่ะซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ที่ดูแบบการ์ตูนสีสดๆเล็กๆป้อมๆไปจนถึงแบบที่ดูเหมือนจริงเราก็เลยอยากจะศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้กับสีน้ำดูค่ะส่วน subscriber 100 คนนี่จะว่าน้อยก็น้อยจะว่าเยอะก็เยอะนะคะคือเราทำช่องนี้มาได้4 เดือนพอดีช่วง2 เดือนแรกเนี่ยยอดคนดูกับคนซับนี่เงียบมากรู้สึกว่าจะมีคนซับแค่4 คนเองมั้งคะซึ่งก็น่าจะเป็นพวกเพื่อนๆเราเนี่ยแหละแล้วทีนี้พอมาเดือน3เนี่ยยอดขึ้นค่อนข้างเยอะคือมันไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนก่อนมีแค่4 คนก็เยอะแหละแล้วเราก็มีตั้งเป้าแบบเหมือน milestone นะคะว่ายอดเท่านี้จะซื้อขาตั้งกล้องเพิ่มหรือว่ายอดเท่านี้จะซื้อกล้องเพิ่มเพื่อให้ได้คุณภาพคลิปที่ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งถ้าเทียบว่า4 เดือนเรามีคนซับตอนนี้กี่คนนะ37 คนแล้วภายในเดือนเดียวจะเอาให้ถึง100เนี่ยก็ดูเพ้อเจ้ออยู่เหมือนกันนะคะแต่มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราพยายามคิดคอนเทนต์ดีๆที่มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติมานำเสนอให้ดูกันค่ะก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็นั่นแหละนอกเรื่องมาเยอะเลยมาต่อที่ปฏิทินของเรากันดีกว่าคือเราจะวาดแบบไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะแต่ปฏิทินของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่เลยไม่รู้ว่าจะรอดไหมตอนเรียนป.ตรีเราก็เคยเรียนวิชาดรออิ่งนะคะเป็นแนวแบบออกแบบบ้านนะคะ
ช่วงแรกๆก็จะมีเรียนลากเส้นแบบไม่ใช้ไม้บรรทัดเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รอด โอเคพอรับได้ไม่น่าเกลียดมาก เดี๋ยวเราขอเติมสีตรงหน้าต่างเพิ่มอีกหน่อยนะคะ พอแห้งแล้วมันจางลง แล้วเราก็จะลงสีที่หัวตารางค่ะ ใช้สีเดิมๆนี่แหละ แล้วก็ระบายเป็นแถบยาวๆตรงวันที่ ใครจะใช้พวกมาร์กเกอร์ก็ได้นะคะ ไม่ได้ต่างกัน ทีนี้ก็มาถึงหน้า weekly ค่ะ ซึ่งสัปดาห์แรกนี้วันจันทร์จะเป็นวันที่ 27 เมษายน แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันที่ 3 พฤษภา เราชอบแบบเป็นกล่องๆอยู่นะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายดี ไว้เดือนถัดๆไปเราจะลองแบบอื่นดูบ้างแล้วกันนะคะ หน้านี้เราก็จะวาดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทั้งหมด 8 กล่อง กล่องแรกจะเป็นพวกรายการสิ่งที่ต้องทำแล้วก็อีเวนต์ ส่วนอีก 7 กล่องจะเป็นสิ่งที่ต้องทำของวันทั้ง 7 วันค่ะ แล้วก็ลงสีที่หัวกล่องค่ะ ครั้งนี้จะใช้สีเขียวอมเหลือง ต่อไปเราจะถมสีเขียวลงช่องที่เป็นช่องของเดือนเมษายนนะคะ จะว่าเปลืองสีเปลืองกระดาษไหมมันก็เปลืองแหละ เพราะว่าหน้านี้มันจะไปซ้ำกับอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษาค่ะ แต่เราชอบให้มันเริ่มที่วันจันทร์มากกว่า แล้วก็ทำให้ชัดไปเลยว่ากล่องที่ถมสีคือกล่องที่ไม่ใช้ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเซตอัพ Bullet Journal เดือนพฤษภาคมของเรา ใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าเราก็ชอบนะ เหมือนได้หัดวาดรูปไปด้วยในตัว ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย